ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันครับผมมีบางสิ่งจะมามอบให้กับทุกท่านว่าด้วยเรื่องของ manifest หรือการดึงดูดความลับของการ manifest คืออะไรรู้ไหมครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่ระดับจิตวิญญาณจะยิ่งสูงเท่านั้นสมองครับใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งสัญญาณตลอดเวลาในทางการแพทย์จะเรียกสิ่งนี้ว่า EEG หรือ Electroencephalogram ยกตัวอย่างถึงคลื่นเบต้าครับคลื่นเบต้าคือคลื่นที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันของเราแต่ถ้าหากเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความกังวลหรือความเครียดคลื่นเบต้าจะกลายเป็นคลื่นเบต้าสูงและจะทำให้เราเครียดวิตกกังวลและดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในขณะที่คลื่นอัลฟาครับเป็นคลื่นแห่งความผ่อนคลายและสงบเป็นคลื่นที่เหมาะสมในการยกระดับสภาวะภายในซึ่งในสภาวะจิตใจระดับสูงครับหรือที่เรียกกันว่าคลื่นสูงจะเหมาะสำหรับการ manifest หรือการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ดังนั้นครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสามารถในการสร้างความเป็นจริงใหม่ได้มากขึ้นเท่านั้นครับและแน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเราบางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องที่ท้าทายเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราดำรงความสงบได้ยากและด้วยเหตุผลนี้ครับ I'm Yours Manifest ด้วยสูตรของ Science of Spiritual วิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณจะช่วยคุณได้เข้าถึงคลื่นของความสงบรวมถึงได้ใช้พลังของจิตใจและสมองใช้อภิจิตสร้างสรรค์ชีวิตและความสุขที่ท่านต้องการสนใจติดต่อ Line @imyours.bkkก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องราวของหนังสือ The Power of Now ครับผมจะเล่าให้คุณผู้ฟังเห็นว่าพลังของการอยู่กับปัจจุบันมันทรงพลังขนาดไหนผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านนึกถึงลูกแก้วลูกหนึ่งครับลูกแก้วลูกนั้นเปรียบเสมือนชีวิตของเราท่านอาจจะเรียกว่าจิตวิญญาณหรืออะไรก็ได้นะครับที่เป็นตัวแทนสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ภายในตัวมนุษย์ลูกแก้วลูกนั้นครับตั้งอยู่กลางห้องหนึ่งลูกแก้วลูกนี้จะมีหน้าที่คอยรับพลังงานอยู่ตลอดเวลาซึ่งพลังงานที่มันถูกส่งมานั้นมันอาจจะส่งผ่านมาจากจักรวาลธรรมชาติหรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่แม้แต่เรายังเรียกว่าพระเจ้าและไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับสิ่งนั้นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมันอยู่เหนือสามัญสำนึกของมนุษย์สิ่งเหล่านั้นครับจะคอยส่งผ่านพลังบางอย่างมาที่ลูกแก้วแห่งชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาหากลูกแก้วของเราได้รับพลังงานนั้นอย่างสม่ำเสมอลูกแก้วนั้นมันจะใสมันจะสวยงามมันจะสะอาดและมันพร้อมที่จะดึงดูดสิ่งที่สะอาดเหมือนกับมันเข้ามาอยู่ตลอดเวลาลูกแก้วลูกนั้นเปรียบเสมือนตัวตนของเราครับและเราได้รับพลังงานบางอย่างซึ่งเป็นพลังงานบริสุทธิ์ทำให้ลูกแก้วแห่งชีวิตของเราใสอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าระหว่างทางที่พลังงานได้ถูกส่งมาจากจักรวาลนะครับผมขอแทนที่ด้วยคำว่าจักรวาลส่งพลังงานนั้นมาที่ลูกแก้วอยู่ตลอดเวลาและระหว่างทางนั้นจะมีประตูอยู่บานหนึ่งครับประตูบานนั้นมีหน้าที่เปิดและปิดเมื่อประตูปิดพลังงานจากจักรวาลก็ไม่สามารถส่งมาที่ลูกแก้วได้แต่เมื่อประตูเปิดลูกแก้วนั้นก็จะได้รับพลังงานเฉกเช่นเคยประตูนั้นมีชื่อว่าความเชื่อครับทุกท่านครับหากทุกท่านเคยได้ฟังหนังสือ The Power of Now หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณที่ทาง The Library ได้ร่วมกันทำเราทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับพลังงานบางอย่างอยู่ตลอดเวลาครับเพียงแค่ว่าบางครั้งเราเผลอปิดกั้นตัวเองด้วยอคติเราเผลอปิดกั้นตัวเองด้วยความโกรธความเกลียดชังความแค้นหรือความเสียใจที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นก็ไม่ต่างจากการที่เราเผลอไปปิดประตูแห่งความเชื่อและเราก็ไม่สามารถรับพลังงานมาได้เมื่อลูกแก้วแห่งชีวิตไม่สามารถรับพลังงานมามันก็จะเกิดการขุ่นมัวมันไม่ใสมันไม่สะอาดและลูกแก้วที่มันไม่สะอาดจะไปดึงดูดสิ่งที่คล้ายๆกับมันเข้ามาอาจจะเป็นความเสียใจการถูกหักหลังความสัมพันธ์ที่ทำให้เราจะต้องรู้สึกหดหู่ในชีวิต
ต้นเหตุทั้งหมดมาจากการดูแลลูกแก้วของเราทั้งสิ้นครับทุกท่านดังนั้นทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Power of Now กันอีกครั้งหนึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมอาจจะนำมาทำเป็นช่วงๆนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลังจากคุณผู้ฟังแต่ละเรื่องราวเกี่ยวกับการอยู่ปัจจุบันไปก็ใช่ว่าเราจะสามารถสงบสุขไปทั้งชีวิตถูกต้องไหมครับบางครั้งเราก็อาจจะต้องไปเจอเรื่องราวที่มันทำให้เกิดความยุ่งเหยิงเจอปัญหาที่ทำให้เราลืมกลับมาโฟกัสกับการอยู่กับปัจจุบันการที่ผมนำพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ซ้ำๆมันจะเปรียบเสมือนการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งพลังไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของท่านครับและอันนี้อาจจะเป็นพาร์ทที่3ที่ผมได้เริ่มต้นทำหนังสือเล่มนี้นะครับขอเล่าประวัติสั้นๆของหนังสือ The Power of Now ครับคุณเอ็กฮาร์ท โทเลครับเป็นผู้ประพันธ์หรือเขียนหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ทำให้ผมได้เห็นว่าการอยู่กับปัจจุบันมันทรงพลังขนาดไหนทุกท่านครับยังจำเรื่องราวการขัดเกลาลูกแก้วให้มันใสอยู่ได้ไหมครับและประตูแห่งความเชื่อนั้นอาจจะเปิดอยู่หรือปิดอยู่ก็ได้วิธีการที่จะทำให้ประตูนั้นเปิดอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะทำให้ลูกแก้วแห่งชีวิตได้รับพลังจากจักรวาลหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดคือการอยู่กับปัจจุบันครับเพราะอะไรการอยู่กับปัจจุบันมันถึงทรงพลังขนาดนั้นในขณะที่เราแทบไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลยในการอยู่กับปัจจุบันการอยู่กับปัจจุบันครับคือสภาวะที่มนุษย์คนหนึ่งอยู่เหนืออัตตาหรืออีโก้ของตัวเองการอยู่กับปัจจุบันคือสภาวะที่มนุษย์อยู่เหนือความทุกข์และความสุขไม่มีอะไรมายึดติดอยู่กับปัจจุบันได้เพราะปัจจุบันเปรียบเสมือนกระแสน้ำที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปในขณะที่อดีตและอนาคตคือสิ่งที่อัตตาหรืออีโก้ของเราชอบไปยึดติดนั่นเลยครับคือสาเหตุที่ทำให้เราทุกข์มันจะออกมาเป็นเชิงปรัชญาครับแต่สุดท้ายคนที่รู้ความจริงสูงสุดว่าอะไรเหมาะสมกับตัวเองไม่ใช่ผมไม่ใช่อาจารย์หรือครูท่านใดในโลกนี้ครับแต่เป็นตัวท่านเองดังนั้นในพาร์ทนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้หากท่านกำลังเรียนรู้จงเรียนรู้ให้เต็มที่หากท่านกำลังทำอย่างใดอย่างหนึ่งจงปิดคลิปแล้วไปทำสิ่งนั้นให้เสร็จเรียบร้อยก่อนโฟกัสกับการกระทำนั้นแล้วค่อยมาโฟกัสกับบทเรียนในเอพิโซดนี้ครับทุกท่านสัญญากับผมได้ไหมครับผมถือว่าทุกท่านสัญญากับผมแล้วนะครับเราจะมาเริ่มส่วนนี้กันครับหลายท่านอาจจะเริ่มสงสัยการอยู่กับปัจจุบันจริงๆแล้วมันคืออะไรหากให้ตอบให้ง่ายที่สุดครับมันคือการรู้สึกตัวในชั่วขณะนั้นมันคือสภาวะความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาก่อนภาษาของเราดังนั้นไม่ว่าผมจะอธิบายอย่างไรไม่ว่าหนังสือจะเขียนชัดเจนขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้วการอยู่กับปัจจุบันคือการสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกครับและเรามาเริ่มกันคุณผู้ฟังหากท่านกำลังนั่งอยู่ครับลองสังเกตน้ำหนักของก้นตัวเองในตอนนี้จริงๆก้นของท่านมันมีน้ำหนักนะครับเท้าของท่านกำลังสัมผัสพื้นอยู่อุณหภูมิความแข็งความอ่อนนุ่มในตอนนี้มันเป็นอย่างไรครับแล้วคุณผู้ฟังลองฟังเสียงรอบๆตัวตอนนี้ดูครับนอกจากเสียงของผมเองแล้วมันยังมีบางเสียงที่สอดแทรกระหว่างช่วงที่ผมกำลังเงียบอยู่เสียงนั้นมีชื่อว่าความสงบครับและภาพที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้คือภาพที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันขอให้ท่านเห็นในสิ่งที่กำลังเห็นได้ยินในสิ่งที่กำลังได้ยินและสัมผัสความรู้สึกตั้งแต่เท้าหัวเข่าท้องหน้าอกลำคอมาจนถึงหัวของท่านทั้งหมดหล่อรวมกันเป็นการอยู่กับปัจจุบันทั้งหมดครับและลองสังเกตสภาวะนี้ดูนะครับมันจะไม่มีความทุกข์มันจะไม่มีความกังวลมันจะไม่มีการยึดติดว่าตัวเราเป็นใครมีสถานะทางสังคมแบบไหนเราจะยึดติดสิ่งเหล่านั้นในช่วงเวลาที่เราอยู่กับปัจจุบันไม่ได้เลยครับและช่วงเวลาไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานี้คุณผู้ฟังได้เปิดประตูรับพลังจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่และเขาส่งมาที่ลูกแก้วแห่งชีวิตของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเมื่อเราสามารถเปิดประตูนั้นได้นานมากพอหรือสม่ำเสมอมากพอแน่นอนครับบางครั้งเราก็เผลอไปปิดประตูโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าเรารู้ตัวเราก็แค่เดินไปง้างลูกบิดแล้วก็เปิดออกมา
พลังก็จะส่งไปถึงท่านหรือถ้าหากให้ผมอธิบายเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับการอยู่กับปัจจุบันครับคือสภาวะที่เราเริ่มกลับมาโฟกัสที่ consciousness หรือจิตสำนึกของตัวเองการโฟกัสจิตสำนึกของตัวเองจะทำให้ตัวเราและจิตสำนึกที่อยู่ในตัวเราเริ่มรับรู้ถึงความปกติและความผิดปกติทั้งภายในร่างกายและจิตใจเมื่อเรารู้ว่ามีอะไรผิดปกติสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นก็คือการเยียวยาครับถูกต้องครับร่างกายและจิตวิญญาณของมนุษย์มีความสามารถในการเยียวยาหรือ healing factor อยู่แล้วนั่นเองเพียงแค่ว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะไหนเปรียบเสมือนการเดินเข้าไปในป่าแล้วเหยียบกับดักครับสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก่อนก็คือเราเหยียบกับดักเข้าให้แล้วไม่ฉะนั้นเราก็จะไปแก้กับดักไม่ได้ถูกต้องไหมครับทุกท่านและผมเชื่อว่าการที่ผมอธิบายแบบนี้จะเป็นการเปรียบเปรยให้ทุกท่านเห็นภาพมากขึ้นทีนี้เรามาดูกันตรงนี้ครับหลังจากนี้ผมจะเข้าสู่เนื้อหาหนังสือจริงๆแล้วนะครับเขาบอกว่าการอยู่กับปัจจุบันครับคุณเอกฮาร์ท ทอลเลเล่าแบบนี้สภาวะการตื่นรู้ของมนุษย์หรือ enlightenment เราอาจจะคิดภาพถึงการเข้าถึงอภินิหารการมองเห็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่เห็นหรือสิ่งที่มันอยู่เหนือสามัญสำนึกแต่จริงๆแล้วสภาวะของ enlightenment หรือการตื่นรู้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ครับวงเล็บทันทีเลยก็คือการอยู่กับปัจจุบันนี่แหละครับเหมือนที่คุณผู้ฟังได้ทำไปก่อนหน้านี้เลยนี่คือสภาวะของการตื่นรู้ครับและเมื่อเราคงสภาวะของการตื่นรู้ได้นานมากพอเดี๋ยวสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่เหลือซึ่งผมเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยภาษามนุษย์นะครับมันจะมาให้ท่านเห็นเองและไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ถ้าหากได้ลองทำตามสิ่งที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้คนที่จะตอบคำถามนั้นได้คือตัวท่านเท่านั้นครับการตื่นรู้จริงๆก็คือการค้นพบสมบัติที่แท้จริงในตัวเองอีกทั้งยังเป็นการไม่ปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะมนุษย์ทุกคนจึงสามารถตื่นรู้ได้ด้วยการเชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้และท่านจะเป็นอิสระครับจิตเดิมแท้คืออะไรจิตเดิมแท้ก็คือจิตวิญญาณของเรานั่นแหละครับเหมือนที่คุณผู้ฟังได้กลับไปเชื่อมโยงกับโลกภายในของตัวเองนั่นแหละครับคือการกลับมาเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของตัวเองเรียบง่ายไหมครับความเรียบง่ายใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆเพราะอะไรคุณผู้ฟังยังจำช่วงเวลาที่ตัวเองจะต้องไปทำงานและเจอความยุ่งเหยิงเจอคนมากหน้าหลายตาจะต้องรับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้ไหมครับแถมศตวรรษที่21นี้ท่านจะยังต้องรับมือกับปัญหาจากโซเชียลมีเดียที่พยายามอินพุตข้อมูลข่าวสารมาไม่หยุดไม่หย่อนสภาวะเหล่านั้นหรือสิ่งแวดล้อมภายนอกเหล่านั้นจะทำให้เราเผลอไปปิดประตูห้องของตัวเองและลูกแก้วแห่งชีวิตของเราก็จะเริ่มขุ่นมัวครับนี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากในศตวรรษนี้เจอสภาวะในเรื่องของ mental health ครับหรือสุขภาพทางใจตัวเองเพราะเขาเผลอไปปิดประตูโดยไม่รู้ตัวและการที่ทุกท่านฟังคลิปนี้ก็เปรียบเสมือนการที่ท่านค่อยๆแง้มประตูตัวเองเปิดออกมาครับผมเชื่อว่าทุกท่านสัมผัสได้ถึงสิ่งนั้นนี่คือคำถามแรกนะครับการตื่นรู้คืออะไรเรามาดูข้อที่2กันในเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันครับสิ่งนี้มักจะเป็นสิ่งที่ถูกถามลงในหนังสือจิตเดิมแท้คืออะไรใช่พระเจ้าหรือไม่คุณเอกฮาร์ท ทอลเลตอบไว้ดีมากครับจิตเดิมแท้คือสิ่งที่เป็นและมันมีมาก่อนภาษาดังนั้นจงรู้สึกให้มากกว่าการที่อยากจะได้รับคำอธิบายครับพูดง่ายๆก็คือหากคุณผู้ฟังอยากเข้าใจจิตเดิมแท้อยากเข้าใจจักรวาลหรืออยากเข้าใจพระเจ้าจงอย่าแสวงหาการอธิบายครับแต่จงรับรู้ได้ด้วยความรู้สึกของตัวท่านเองและท่านจะไม่ตั้งคำถามเลยจบครับเพราะบางทีครับหากถามผมว่าจิตวิญญาณคืออะไรพระเจ้าคือใครจักรวาลคืออะไรผมก็ตอบไม่ได้ครับแต่ผมเชื่อว่าหากผมทำให้คุณผู้ฟังเข้าถึงสภาวะบางอย่างที่มันเหมาะสมท่านจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองและความรู้สึกนั้นจะกลายเป็นคำตอบที่ท่านกำลังแสวงหาอยู่ครับเรามาเริ่มกันผมขอให้คุณผู้ฟัง
ตั้งใจฟังสิ่งที่ผมพูดครับในตอนนี้ท่านอาจจะได้รับรู้คำพูดที่ผมสื่อออกไปแต่ผมขอให้ทุกท่านลองฟังสิ่งที่ไม่ใช่คำพูดผมดูบ้างครับน้ำเสียงของผมในตอนนี้มันมีสภาวะเป็นอย่างไรคนที่กำลังเปล่งคำพูดนี้ออกไปเขากำลังรู้สึกแบบไหนอยู่ครับทีนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับปัจจุบันลองเปลี่ยนจากการโฟกัสสิ่งที่ท่านกำลังได้ยินเป็นสิ่งที่ท่านกำลังรู้สึกอยู่ในตอนนี้ร่างกายของท่านมีตรงไหนที่รู้สึกอย่างไรบ้างครับเท้าของท่านในตอนนี้รู้สึกอย่างไรเย็นอุ่นรอบๆตัวท่านในตอนนี้ขมับของท่านข้อมือของท่านมีการเต้นของเส้นเลือดอยู่หรือไม่และจังหวะหัวใจของท่านในตอนนี้ครับเต้นเป็นจังหวะอย่างไรความรู้สึกนั้นค่อยๆขยายขึ้นในระดับ1 2 3 4ไปจนถึงระดับ10เห็นในสิ่งที่ท่านเห็นรู้สึกในสิ่งที่ท่านรู้สึกสัมผัสในสิ่งที่ท่านกำลังเจออยู่ในปัจจุบันนี้คุณผู้ฟังได้ค้นพบพระเจ้าของตัวเองแล้วครับอยู่ในตัวท่านเลยและนี่คือจิตเดิมแท้ที่เรากำลังพูดถึงครับบางท่านอาจจะเกิดสภาวะรู้สึกขนลุกบางท่านอาจจะเจอสภาวะอยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับท่านต่างหากที่ค้นพบพลังที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวท่านเองยินดีด้วยครับนี่คือคำถามที่2นะครับจิตเดิมแท้คืออะไรใช่พระเจ้าหรือไม่ผมขอให้ทุกท่านค่อยๆ คลายภวังค์ของตัวเองนะครับหายใจเข้าลึกๆครับหายใจให้ลึกที่สุดแล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจของตัวเองออกมาให้มากที่สุดมากจนถึงขนาดที่ว่าท่านไม่สามารถปล่อยลมหายใจของตัวเองออกมาได้แล้วทีนี้เมื่อปล่อยเสร็จแล้วครับหายใจกลับเข้าไปใหม่ค่อยๆ คลายภวังค์ครับคุณผู้ฟังครับ7 คูณ 5ได้เท่าไหร่ครับ30 คูณ 53ได้เท่าไหร่ครับมื้อเช้าที่ท่านเพิ่งกินไปเป็นอาหารอะไรครับหรือบางท่านที่ทำ IF น้ำที่ท่านดื่มมีรสชาติอย่างไรครับโอเคครับผมคลายภวังค์คุณผู้ฟังเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้คือสิ่งที่เรียกว่า pattern interrupt นะครับเป็นการแปลเปลี่ยนสภาวะให้ตัวเองได้ออกมาจากจุดที่เคยอยู่เพื่อที่ว่าจะมาโฟกัสจุดใหม่นั่นเองเรามาดูคำถามที่3ที่ถูกถามในหนังสือ The Power of Now ครับคุณไลออนหากการอยู่กับปัจจุบันมันทรงพลังขนาดนั้นงั้นช่วยตอบพวกเราทีสิแล้วทำไมทุกวันนี้คนยังถึงไม่มีความสุขและการอยู่กับปัจจุบันมันก็ไม่เห็นจะง่ายเหมือนที่พูดเลยช่วยตอบคำถามนี้ทีผมขออนุญาตนำส่วนที่อยู่ในหนังสือมาคุยกับคุณผู้ฟังครับอุปสรรคสำคัญที่เราไม่สามารถเชื่อมโยงได้กับจิตวิญญาณหรือจิตเดิมแท้ของตัวเองคุณเอ็กฮาร์ทโทเล่เขาตอบไว้แบบนี้การเอาตัวเราเองเข้าไปเกี่ยวโยงกับความคิดหรือตัวคิดเจ้าตัวคิดที่มันชอบผุดขึ้นมาครับคุณผู้ฟังลองสังเกตตอนนี้ก็ได้ครับระหว่างที่ท่านฟังอยู่บางทีตัวคิดก็ออกมาเดี๋ยวจบคลิปนี้จะไปทำอะไรต่อก่อนหน้านี้เพิ่งโดนด่ามาเครียดจังเลยวันนี้มีงานอะไรที่ยังทำไม่เสร็จหรือเปล่านั่นแหละครับตัวคิดมันจะค่อยๆพลุ่งพล่านอยู่ตลอดเวลาหากทุกท่านเป็นคนชอบทำสมาธินะครับท่านจะรู้ได้เลยว่าตัวคิดมันจะผุดขึ้นมาง่ายขนาดไหนขนาดเราพยายามที่จะโฟกัสกับปัจจุบันแต่ผ่านไปอีกสัก10 วิหรือ20 วิตัวคิดก็จะมาอีกแล้วครับการมาของตัวคิดไม่ใช่ปัญหาครับแต่การที่ตัวเราเองเผลอไปยึดติดกับความคิดหรือตัวคิดที่ผุดเข้ามาเราจะเกิดความรู้สึกบางอย่างกับมันครับแต่ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์สุดท้ายแล้วการยึดติดจะก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีและนี่คือต้นเหตุที่ทำให้มนุษย์ไม่ค่อยมีโอกาสได้เชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้ของตัวเองครับหรือจิตวิญญาณถ้าทุกท่านไม่เชื่อนะครับลองหยิบโทรศัพท์แล้วก็เปิดแอปอะไรก็ได้ครับที่มันมีคลิปสั้นแล้วลองไถดูสัก5 วิแล้วลองกลับมาดูความรู้สึกตัวเองใหม่ท่านจะรู้สึกว่าอยู่ดีๆตัวเองก็เหนื่อยอยู่ดีๆตัวเองก็ฟุ้งซ่านโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละครับคือการเผลอไปยึดติดกับตัวคิดหรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้โฟกัสจริงๆผมจะพูดถึงโซเชียลมีเดียบ่อยนะครับในเรื่องของอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เราเผลอไปปิดประตูรับพลังงานเพราะเราได้ความสุขราคาถูกมานั่นเอง
ความสุขราคาถูกมักจะเปลี่ยนเป็นความทุกข์ราคาแพงเสมอดังนั้นการเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวโยงกับความคิดหรือตัวคิดส่วนใหญ่คนจะตกเป็นทาสของมันเพราะแบบนี้นะครับ 85% ของความคิดไม่กังวลกับอดีตก็วิตกกังวลหรือคาดการณ์อนาคตการคิดจึงกลายเป็นการเสพติดอย่างหนึ่งของมนุษย์ครับผมมีความจริงอย่างหนึ่งอาจจะเป็นความจริงที่เจ็บปวดแต่มันคือความจริงครับเราเสพติดการคิดได้ง่ายมากครับการเสพติดการคิดมันหนักพอๆกับการเสพยาเสพติดจะว่าอย่างนั้นก็ได้การยึดติดกับตัวคิดมักจะเป็นการยึดติดกับอดีตหรืออนาคตเราไม่สามารถยึดติดกับปัจจุบันได้ครับเพราะมันเปลี่ยนผ่านตลอดเวลาการไปยึดติดกับตัวคิดในอดีตหรืออนาคตนี่เองมันทำให้เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันและการไม่อยู่กับปัจจุบันก็คือการปิดประตูรับพลังงานครับทุกท่านเห็นภาพไหมครับดังนั้นส่วนใหญ่แล้วความคิด 95% ที่เกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะกังวลกับมันหรือไม่สิ่งนั้นมักจะไม่เกิดขึ้นจริงครับมันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแต่มันจะไม่ไปถ้าเราไปหยิบจับมันจบคำถามที่3ครับชุดคำถามที่4ถ้าอย่างนั้นแล้วความจริงก็คือมนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์นะไม่มีใครที่จะหมดทุกข์ไปได้ทั้งชีวิตหรอกไม่ใช่ว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์ให้เป็นอย่างนั้นหรอแทนที่จะพยายามหลีกเลี่ยงผมว่าคำถามนี้ซับซ้อนพอสมควรครับแต่ผมจะขอนำส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้มาตอบหากเราคิดว่าความทุกข์มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเราควรจะอยู่กับมันมากกว่าที่จะหลีกเลี่ยงแบบนั้นไม่ดีกว่าหรออาจารย์เอกฮาร์ตตอบว่าความทุกข์เป็นสิ่งไม่จำเป็นครับอ้าวทำไมถึงเป็นแบบนั้นกันความทุกข์มันจะเกิดขึ้นตราบเท่าที่เราปล่อยให้ตัวคิดมาบงการเราโดยไม่รู้ตัวความทุกข์และความเจ็บปวดไม่เหมือนกันนะครับความเจ็บปวดคือสภาวะอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นและเรารู้สึกเจ็บส่วนความทุกข์คือสภาวะบางอย่างที่เกิดขึ้นไปแล้วและเราไปยึดติดกับมันและเราก็ทุกข์ยาวเลยผมจะเปรียบเปรยให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะครับผมชอบเรื่องราวหนึ่งจากหนังสือ A New Earth มากผู้เขียนท่านนี้มีโอกาสได้ไปเจอฝูงเป็ดฝูงหนึ่งครับฝูงเป็ดฝูงนั้นธรรมชาติของพวกมันก็คือมันจะลอยอยู่บนน้ำแล้วก็ค่อยๆตีขาลอยไปลอยมาตามอาณาเขตของมันเองแต่ในบางสถานการณ์ครับเป็ดบางตัวมันจะเผลอไปลอยทับอาณาเขตของอีกตัวหนึ่งแน่นอนครับเมื่อมันเกิดการล้ำเส้นอาณาเขตมันก็จะทะเลาะกันหรือตบตีกันและนี่คือสิ่งที่เจ้าเป็ดพวกนั้นทำครับเป็ด2ตัวครับมันว่ายข้ามอาณาเขตกันมาแล้วมันก็ทะเลาะกันเลยมันตีกันครับพึบพับพึบพับมันจะตีปีกกันและสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นต่อจากนั้นครับพอเจ้าเป็ดมันตีกันเสร็จปุ๊บมันก็แยกย้ายกันไปครับไปตามอาณาเขตที่มันเป็นของมันจริงๆและมันก็เดินทางไปเรื่อยๆโดยที่มันไม่ได้สนใจเลยว่าก่อนหน้านี้มันเพิ่งไปทะเลาะกับเพื่อนมันมามันดูไม่มีความทุกข์ครับมันอาจจะเจ็บตัวจากการที่ไปทะเลาะกับเพื่อนก่อนหน้านี้แต่มันก็ไม่ได้ยึดติดว่าการทะเลาะก่อนหน้านี้มันจะเป็นวิกฤตหรือหายนะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ได้กลายเป็นอดีตไปแล้วปัจจุบันนี้มันก็แค่กำลังเปลี่ยนทิศทางเพื่อไปในอาณาเขตใหม่มันไม่ได้สนใจอดีตของตัวเองเลยคุณผู้ฟังคิดว่าธรรมชาติกำลังจะสอนอะไรเราอยู่ครับเป็ดพวกนี้มันไม่ได้ทุกข์เลยครับมันอาจจะเจ็บตัวเล็กน้อยครับแต่มันก็ไม่ทุกข์และความเจ็บปวดก็ไม่ใช่ความทุกข์ต่อจากนั้นธรรมชาติสอนสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราเสมอครับอยู่ที่ว่าเราจะอยู่กับปัจจุบันได้มากพอและสังเกตเห็นหรือไม่ดังนั้นตัวทุกข์อยากมีชีวิตรอดเหมือนทุกชีวิตมันจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อเรายึดติดกับบางสิ่งโดยไม่รู้ตัวอดีตหรืออนาคตความทุกข์มันจะต้องได้รับอาหารผ่านตัวเราหากเราไม่ให้อาหารมันก็จะไม่สามารถดำรงอยู่และการให้อาหารที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับการยึดติดกับความคิดนั่นเองทีนี้คำถามที่สำคัญครับถ้าความคิดมันอันตรายขนาดนั้นแบบนั้นเราไม่ควรคิดเลยเหรอตอบในเชิงวิทยาศาสตร์ครับ
ความคิด 95% ที่มันผุดขึ้นมาเป็นสิ่งลบและเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นด้วย ส่วนการคิดจริงๆที่มันต่อยอดให้เกิดความก้าวหน้าต่อยอดให้เกิดนวัตกรรมอันนั้นคือการตั้งใจคิดเป็นการคิดที่จำเป็นครับแต่ส่วนใหญ่เรามักจะเผลอใช้ความคิดโดยไม่จำเป็นนั่นเองจบชุดคำถามชุดที่4ชุดคำถามชุดที่5หากเป็นอย่างนั้นแล้วความคิดเป็นสิ่งไม่จำเป็นตัวคิดไม่ควรยึดติดแล้วความกลัวล่ะความกลัวยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่หรือไม่การที่เรากลัวนิดหน่อยมันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอถ้าเราไม่กลัวไฟเราก็อาจจะเอามือไปแย่ไฟแล้วมือก็โดนเผาไหม้ก็ได้ผมชอบตรงนี้มากครับเรามาตั้งคำถามอีกรอบหนึ่งกันหากการอยู่กับปัจจุบันเป็นสิ่งจำเป็นแต่การที่เรากังวลกับอนาคตก็เป็นเพราะเราจะได้รับมือกับอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นได้หากเราไม่กลัวอนาคตเราก็จะปล่อยปละละเลยหรือประมาทในการใช้ชีวิตสิคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ตอบแบบนี้ครับคุณไม่จำเป็นจะต้องกลัวไฟคุณแค่รู้ว่าไฟมันร้อนก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณไม่เอามือไปแย่ไฟไฟฟ้าก็เช่นกันถ้าเรากลัวไฟฟ้าเราก็คงไม่มีนวัตกรรมที่จะต้องใช้ไฟฟ้ามาจนถึงทุกวันนี้เราก็คงจะกลัวหัวหดและก็ไม่สามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้เลยเราไม่จำเป็นต้องกลัวเราแค่รู้ก็พอแล้วความกลัวจึงเป็นสิ่งไม่จำเป็นความกลัวในอนาคตก็เป็นสิ่งไม่จำเป็นเช่นเดียวกันเราแค่รู้ว่ามันพอจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นได้บ้างแล้วก็เปลี่ยนกลับมาโฟกัสอยู่กับการกระทำในปัจจุบันนั่นต่างหากคือหนทางที่จะทำให้พลังงานถูกส่งมาที่ลูกแก้วแห่งชีวิตของเราตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เปิดประเด็นได้ดีมากครับความกลัวเป็นสิ่งไม่จำเป็นความรู้ต่างหากที่จำเป็นความกลัวคือพันธนาการแต่ความรู้คืออิสรภาพครับทุกท่านและเชื่อว่าคำตอบสั้นๆนี้จะทำให้ท่านมองเห็นปรัชญาชีวิตบางอย่างที่เป็นของท่านเองจบชุดคำถามชุดที่5ครับเรามาถึงชุดคำถามชุดที่6วิธีเอาชนะสภาวะมืดหรืออารมณ์ด้านลบในชีวิตควรทำอย่างไรบ้างล่ะตอบสั้นๆครับคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่เขาบอกว่าจริงๆแล้วสภาวะด้านลบของมนุษย์ความโกรธความอิจฉาความกลัวความโลภความตะกละความขี้เกียจอะไรก็ตามนะครับผมเล่ามาเป็น The Seven Deadly Sins การเอาชนะสภาวะเหล่านี้คือการรู้ตัวครับหรือการมี consciousness ยกตัวอย่างให้เห็นครับสมมุติสภาวะมืดเปรียบเสมือนความมืดที่อยู่ในตัวเราอยู่ในห้องที่ลูกแก้วของเราวางอยู่หากคุณผู้ฟังอยากจะทำลายความมืดคุณผู้ฟังคิดว่าเราจะต้องทำอย่างไรครับระหว่าง 1. ตะโกนสาปแช่งความมืดหรือเคลื่องปาเข้าของใส่ความมืดและผมเชื่อว่าทุกท่านรู้ว่าผลลัพธ์ก็คือความมืดมันก็จะยังคงอยู่กับทางเลือกที่ 2. เปิดประตูรับแสงเข้ามาให้ส่องเข้ามาที่ความมืดคุณผู้ฟังคิดว่าวิธีการไหนจะทำลายความมืดได้ดีที่สุดครับเปิดประตูรับแสงเข้ามาใช่ไหมครับแล้วการเปิดประตูนั้นวิธีที่ทรงพลังที่สุดคือการอยู่กับปัจจุบันครับการกลับเข้ามาเชื่อมกับจิตเดิมแท้ตัวเองนี่คือวิธีการเอาชนะสภาวะมืดครับเราแค่ต้องรู้ก่อนว่าเราโกรธเราแค่ต้องรู้ว่าเรากลัวเราเกลียดเราอิจฉาการรู้นั่นแหละครับคือการส่องแสงเข้ามาที่เจ้าความมืดที่อยู่ในตัวเราทรงพลังไหมครับทุกท่านนี่คืออำนาจของการอยู่กับปัจจุบันครับเอาล่ะครับทุกท่านจบในเรื่องเอพิโซดที่3ของ The Power of Now และหวังว่าจะทำให้ทุกท่านได้กลับมาเชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้บ้างหลังจากผ่านช่วงวันเวลาที่ยุ่งเหยิงหลายท่านอาจกำลังเจอปัญหาเจออุปสรรคอยู่หรือเจอความเครียดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านครับเพราะสุดท้ายแล้วลองสังเกตดีๆผมไม่ได้พูดให้แรงบันดาลใจอะไรท่านเลยผมไม่ได้ให้พลังไม่ได้ให้วินัยอะไรท่านไปผมแค่ให้คุณผู้ฟังได้กลับมาเชื่อมโยงกับตัวตนเดิมของตัวเองแล้วอยู่ดีๆท่านก็รู้สึกมีพลังรู้สึกมีแรงบันดาลใจเพราะทรัพยากรหรือสมบัติทั้งหมดมันอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกเลยครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยท่านต่างหากที่ลงมือทำผมจะขอนำประโยคสุดท้ายที่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนการรับพลังงานชีวิตครับ
หากคุณผู้ฟังสามารถหันออกไปมองต้นไม้หรือดอกไม้ได้ผมขอให้ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับดอกไม้หรือต้นไม้มันบานหรืออย่างน้อยมันเติบโตขึ้นมามันไม่ได้พยายามที่จะบานมันไม่ได้พยายามที่จะเติบโตเลยครับมันก็แค่บานออกมามันก็แค่เติบโตขึ้นมาเพราะมันได้รับพลังงานจากบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วมันไม่จำเป็นจะต้องรีดเค้นมันไม่จำเป็นจะต้องเคี่ยนตีตัวเองและมันก็ยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆดวงอาทิตย์ครับหากตอนนี้ช่วงเวลาที่คุณผู้ฟังกำลังฟังผมอยู่หรือถ้าท่านขับรถอยู่ลองสังเกตแสงที่มันส่องมาจากดวงอาทิตย์ครับดวงอาทิตย์ไม่ได้พยายามที่จะส่องแสงมันไม่ได้พยายามที่จะขึ้นมาจากเส้นขอบฟ้าด้วยซ้ำมันก็แค่ขึ้นมาแล้วมันก็แค่มีแสงในตัวมันแล้วมันก็แค่เปล่งออกมามันไม่ได้พยายามอะไรหรือแม้แต่แผ่นดินที่เรากำลังอยู่ครับโลกของเราเขาไม่ได้พยายามที่จะหมุนเลยเขาก็แค่หมุนโดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรนี่คือสิ่งที่ธรรมชาติกำลังสอนเราให้อยู่กับชั่วปัจจุบันขณะนั่นเองครับและนี่คือบทเรียนทั้งหมดที่ผมนำมาส่งต่อให้กับทุกท่านครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้บทเรียนจากทาง The Library เลยให้ลึกซึ้งกว่านี้หากรู้สึกว่าอยากเข้าถึงความรู้ความสำเร็จในที่แห่งนั้นครับใน Premium Content ของเรามีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองที่เป็นลำดับขั้นตอนที่เราไม่ได้นำมาเผยแพร่ออกสื่อและที่สำคัญเรามีจิตวิทยาทั้งจิตวิทยาความสำเร็จรวมไปถึงจิตวิทยามนุษย์ซึ่งบางศาสตร์มันจะมีความลึกลับหรือมีความดาร์กในระดับหนึ่งซึ่งผมไม่สามารถนำมาถ่ายทอดออกสื่อได้จริงๆครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้กับทาง Premium Content ของเราทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน www.thelibrarylearn.com หรือจะคลิกปุ่มจอยแล้วเลือก Premium Content ด้านล่างนี้ก็ได้ครับเพราะพวกเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้ถ่ายทอดความรู้ให้ทุกท่านค้นพบอิสรภาพในชีวิตความรู้และการศึกษาจะทำให้คนค้นพบอิสรภาพกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านและขอให้ท่านเปิดประตูรับพลังงานจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ท่านศรัทธานะครับสวัสดีครับผมมีบางสิ่งจะมามอบให้กับทุกท่านว่าด้วยเรื่องของ manifest หรือการดึงดูดความลับของการ manifest คืออะไรรู้ไหมครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่ระดับจิตวิญญาณจะยิ่งสูงเท่านั้นสมองครับใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งสัญญาณตลอดเวลาในทางการแพทย์จะเรียกสิ่งนี้ว่า EEG หรือ Electroencephalogram ยกตัวอย่างถึงคลื่นเบต้าครับคลื่นเบต้าคือคลื่นที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันของเราแต่ถ้าหากเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความกังวลหรือความเครียดคลื่นเบต้าจะกลายเป็นคลื่นเบต้าสูงและจะทำให้เราเครียดวิตกกังวลและดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในขณะที่คลื่นอัลฟาครับเป็นคลื่นแห่งความผ่อนคลายและสงบเป็นคลื่นที่เหมาะสมในการยกระดับสภาวะภายในซึ่งในสภาวะจิตใจระดับสูงครับหรือที่เรียกกันว่าคลื่นสูงจะเหมาะสำหรับการ manifest หรือการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ดังนั้นครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสามารถในการสร้างความเป็นจริงใหม่ได้มากขึ้นเท่านั้นครับและแน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเราบางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องที่ท้าทายเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราดำรงความสงบได้ยากและด้วยเหตุผลนี้ครับ I'm Yours Manifest ด้วยสูตรของ Science of Spiritual วิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณจะช่วยให้คุณได้เข้าถึงคลื่นของความสงบรวมถึงได้ใช้พลังของจิตใจและสมองใช้อภิจิต
สร้างสรรค์ชีวิตและความสุขที่ท่านต้องการสนใจติดต่อ line at amyours.bkk